ซื้อเครื่อง 3D Print มาใหม่แต่ไม่รู้จะปริ้นอะไรก่อนดีวันนี้ปามจะพามาดู4สิ่งที่ควรปริ้นและก็อีก4สิ่งที่ควรจะมีเพื่อให้การทำงาน 3D Print ของเราง่ายขึ้นค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาม Journey ค่ะตอนแรกที่ปามเริ่มเล่น 3D Print ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีของเยอะแยะมากมายในกลุ่มชุมชนคอมมูนิตี้ที่เขาแนะนำใช่ไหมคะซึ่งข้อมูลมันก็จะเยอะมากเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องซื้ออะไรบ้างแล้วเราก็ไม่อยากจะใช้เงินซื้อของเกินความจำเป็นในขั้นตอนแรกนะคะวันนี้ปั๊มก็เลยจะพาทุกคนมาดูสิ่งที่ควรจะต้องปริ้นอุปกรณ์ที่เราควรจะต้องมีค่ะจากประสบการณ์การใช้งานของปั๊มเองค่ะก็วันนี้มาดูอันแรกเลยนะคะแต่ก่อนเริ่มปริ้นนะคะแนะนำให้ทุกคนกดคาลิเบรตก่อนนะคะเพราะว่าบางครั้งเราซื้อเครื่องมือ1หรือว่ามือ2มาเนี่ยมันก็จะเบสเลเวลลิ่งมันก็ยังไม่ตรงหรือว่าหัวต่างๆเนี่ยมันก็ยังจะไม่เข้าที่นะคะก็แนะนำให้คาลิเบรตค่ะซึ่งของ Bamboo Lab เนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่กดไปที่เมนู Setting ค่ะเลื่อนลงไปที่หน้า2กด Maintenance Calibration และมั่นใจว่าเลือกทั้ง3เมนูแล้วกดปุ่ม Start เลยค่ะจากนั้นเราก็รอให้เครื่องทำงานค่ะรอประมาณ15นาทีก็จะเสร็จสิ้นการคาลิเบรตค่ะส่วนของ Creality นะคะเครื่อง i7 ที่ปามีเนี่ยก็จะต้องกดที่ปุ่ม Help ค่ะเมนูด้านขวาสุดแล้วไปแท็บ Maintenance ค่ะกด Calibration เลือกทั้ง3เมนูแล้วก็กดปุ่ม Calibration ค่ะจากนั้นรอประมาณ12นาทีค่ะถ้าเครื่องมีเสียงดังหรือว่ามีการสั่นเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะก็ปล่อยเครื่องทิ้งไว้เพราะว่ามันจะคำนวณการชดเชยการสั่นแล้วก็การปรับเบสเลเวลลิ่งค่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะพร้อมปริ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันนะคะสิ่งที่ปาล์มคิดว่าจะต้องมีเลยเนี่ยก็คือนี่ค่ะถาดรองปู๊บค่ะทุกคนคือถาดนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายสเกลหลายขนาดแล้วแต่ความต้องการนะคะบางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นถาดใหญ่นะคะเวลาเราปริ้นเยอะๆเราจะได้ไม่ต้องแบบถอดเข้าถอดออกเนาะแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นไซส์เล็กนะคะรุ่นนี้ปั๊มใช้กับตัว Bamboo Lab A1 ก็คือเอาติดกับตัวหัวพิมพ์มาเลยอะค่ะตัวไวเปอร์ของมันอะบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีเสียงสั่นนะแบบอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งมันก็ถอดออกแล้วก็วางเฉยๆนะคะมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ปริ้นอันใหญ่มาเลยนะคะอย่างอันนี้ก็จะใหญ่กว่าขนาดเทียบกันแล้วเนี่ยก็ทุกคนดูนะคะใช่ไหมประมาณ3เท่านะคะอันนี้เป็นถาดที่ปั๊มปริ้นมาให้ตรงกับตัวSpark X i7 นะคะปั๊มก็ไปหาในอันนี้ Creality Cloud อันนี้ปั๊มไปหาใน Maker World นะคะซึ่งพลาสติกที่เขาปริ้นเนี่ยบางมากนะคะทุกคนไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวปั๊มแปะลิงก์อันที่ปั๊มปริ้นไว้ในใต้คลิปนะคะดีมากหรือถ้าใครไม่อยากปริ้นตัวถาดเก็บนะคะก็แนะนำให้ใช้กล่องกระดาษหรืออะไรก็ได้นะคะเพื่อที่ว่าเวลาเราปริ้นเนี่ยไอเศษปุ๊บหรือเศษต่างๆที่เขาทิ้งไปเนี่ยมันจะไม่เลอะในสเตชันทำงานค่ะก็จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายค่ะมาดูชิ้นที่2นะคะที่อยากจะแนะนำเลยก็คือตัวนี้ค่ะเป็นscraper นะคะอันนี้เนี่ยปั๊มปริ้นของ Bamboo Lab นะคะตอนนั้นคือใช้ A1 แล้วใบมีดนะคะเขาแถมมาในชุดค่ะทุกคนไฟล์ที่ปริ้นเนี่ยก็อยู่ที่เครื่องอยู่แล้วค่ะซึ่งเราสามารถกดดูไฟล์ได้เลยนะคะซึ่งอันเนี้ยใช้งานดีมากนะคะเอาไว้แงะของออกจาก build plate ค่ะทุกคนคือมันก็จะถืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ขูดอย่างนี้ปุ๊บขึ้นนะคะแล้วก็ดันตัวงานปริ้นของเราขึ้นถ้ามันปริ้นไม่สำเร็จหรือว่ามันปริ้นเฟลเนี่ยตัวพลาสติกมันบางมากค่ะทุกคนจนเราไม่สามารถที่จะแบบแงะออกด้วยมือได้เราก็ใช้สิ่งนี้แหละค่ะซึ่งตัว A1 มีให้นะคะ i7 ที่ปั๊มมีก็มีให้เหมือนกันแต่ปั๊มยังไม่ได้ปริ้นอันนั้นนะคะปั๊มใช้แค่อันเดียวแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะก็แนะนำมากๆค่ะให้ปริ้นไว้นะคะเพื่อไม่ให้แผ่นมันเป็นรอยเนี่ยเราจะต้องเอียงการใช้นิดนึงค่ะก็ขูดตามลักษณะนี้ได้เลยค่ะมาดูอันที่3ค่ะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะก็คือปั๊มชอบเก็บของแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะอันนี้เป็นตัวกล่องเก็บของ A1 ค่ะทุกคน
มันก็จะมีล็อกของมันแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะว่าอะไรซ่อมอะไรยังไงอยู่ตรงไหนบ้างนะคะปาล์มก็จะชอบเก็บไว้คือถ้ามีเครื่องปริ้นหลายรุ่นนะคะปาล์มก็อยากจะแนะนำให้ปริ้นรุ่นใครรุ่นมันแล้วก็เก็บเป็นกล่องแยกไว้นะคะเพราะว่ามันมีคนดีไซน์ไว้อยู่แล้วค่ะไอ้พวกกล่องเก็บของแล้วก็การ organize ต่างๆนะคะซึ่งเราสามารถไปโหลดได้ใน Maker World กับ Creative Print อะลองไปกดดูนะคะอันถัดมาค่ะก็คือตัวนี้คือมันอาจจะดูเป็นสิ่งเล็กๆนะคะทุกคนแต่มันสำคัญมากถ้าหากว่าเราใช้งานทั้ง AMS และ external spool ด้วยกันตัวนี้คือตัวถอดทูบค่ะปาล์มหาได้จากใน Maker World นะคะถ้าเกิดว่าเป็นของตัว Bamboo Lab เนี่ยเราก็เซิร์ชเลยว่า A1 Tube Remover นะคะมันก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดให้โหลดมากซึ่งก่อนหน้าที่ปาล์มจะเจออันนี้นะคะปาล์มใช้แหนบในการถอดทูบขึ้นมาแล้วมันเป็นรอยค่ะทุกคนมันทำให้ทูบเป็นรอยแล้วรู้สึกไม่ดีอ่ะปาล์มก็เลยไปเจออันนี้นะคะแล้วก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์นะคะปาล์มก็จะเก็บไว้ในกล่องนี่แหละเนี่ยกล่องเหมือนเดิมนะใส่เข้าไปเพื่อที่ว่าเวลาเราทำงานซ่อมเครื่องไหนเราก็เปิดกล่องเครื่องนั้นค่ะเรียบร้อยนะคะหลังจากที่ดูของที่เราจะต้องปริ้นแล้วนะคะทีนี้มาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีเพื่อในการทำงาน 3D ปริ้นแบบสมูทบ้างค่ะอันแรกที่อยากจะแนะนำเลยนะคะก็คือครีมตัดซัพพอร์ตหน้าตาของมันนะคะจะประมาณนี้มันจะเป็นครีมปลายแหลมนะคะเพราะว่าเวลาเราตัดซัพพอร์ตเนี่ยเราต้องการจะเข้าไปในที่เล็กๆนะคะแล้วก็ตัดสิ่งที่ไม่ต้องการออกมานะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้ปาไม่แน่ใจว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะคะอันนี้เนี่ยมันมากับเซต 3D Paint Kit นะคะจากชุดที่แล้วที่ปาล์ม Unboxing ปาล์มก็เลยเก็บไว้นะคะเป็นอุปกรณ์ติดโต๊ะแล้วชุด 3D Paint เนี่ยก็คือเก็บใส่กล่องใช้เมื่อยามต้องการค่ะครีมถัดไปนะคะก็คือครีมปากแหลมค่ะทุกคนอันนี้เนี่ยมันจะต่างจากครีมเมื่อกี้เพราะอันนี้เนี่ยมันจะอ้าปากได้มากกว่าและที่สำคัญคือมันปากมันยาวกว่าเราจะใช้งานครีมนี้นะคะในการ maintenance พวกหัว hot end ต่างๆในเวลาที่มันร้อนค่ะทุกคนคือครีมนี้มันหยิบจับไม่ได้นะคะมันตัดอย่างเดียวเนาะก็ควรจะมี2ครีมไว้ในการทำงานค่ะอันที่3นะคะคือชิ้นนี้เอาไว้ตกแต่งงานเพื่อความสวยงามค่ะทุกคนมันเรียกว่าครีมตัดขอบนะคะเป็นอุปกรณ์ตัดขอบหรือภาษาอังกฤษคือ deburring tool นะคะมันจะทำให้ขอบของงานเราเนี่ยที่มันแหลมๆนะคะทุกคนเราใช้อันนี้เนี่ยตัดนะคะมันเป็นใบมีดนะก็ค่อยๆดันนะคะมันก็จะทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ยตรงขอบสมูทขึ้นซึ่งชุดที่ปาล์มซื้อมานะคะมันก็จะมีด้าม1อันแล้วก็ใบมีดอีกประมาณ10อันนะคะตอนนี้เนี่ยปาล์มใช้มาเกือบจะ1ปีนะคะก็คือยังใช้ใบมีดอันเดียวอยู่เลยค่ะมันไม่ได้เปลืองขนาดนั้นว่าเราจะต้องเปลี่ยนใบมีดทุกเดือนยกเว้นว่าคุณปริ้นแบบเป็นฟาร์มหรือว่าคุณปริ้นแบบเยอะมากนะคะก็ต้องมีไว้เพื่อเก็บงานให้มันละเอียดค่ะแต่ก็แนะนำต้องมีนะคะต้องมีจริงๆอันสุดท้ายค่ะทุกคนอันนี้ก็ต้องมีอีกจริงๆคือนี่ค่ะถุงเก็บฟิลาเมนต์ค่ะทุกคนคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีงบประมาณในการซื้อกล่องดูดความชื้นหรืออะไรที่มันเป็นของใหญ่นะคะก็อยากจะแนะนำถุงนี้เลยมันเป็นถุงซิปล็อกที่มีที่เราสามารถดูดอากาศออกได้นะคะซึ่งชุดที่ปั๊มซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีถุงใส่ฟิลาเมนต์ใช่ไหมคะแล้วก็มีตัวดูดลมแล้วก็มีสารกันชื้นนะคะเดี๋ยวต้องแกะให้ดูมันจะมีสารกันชื้นแถมมาแล้วก็มีบาร์กันชื้นด้วยนะแต่ว่าอันนั้นปั๊มไม่ได้ใช้นะปั๊มก็คือแบบนี่เลยมีถุงใส่ฟิลาเมนต์เข้าไปใช่ไหมใส่ได้1สปูแล้วก็ใส่สารกันชื้นเข้าไปแล้วก็ปิดนะคะปิดซิปล็อกให้แน่นเสร็จแล้วนะคะก็ให้เอาตัวนี้นะคะมาดูดลมออกนี่แหละค่ะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วกับการ
เก็บฟิลาเมนต์เพื่อให้มันห่างไกลจากความชื้นค่ะทุกคนชุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีประมาณ10ถุงนะคะหรือว่าประมาณ10 ถึง 20 ถุงแล้วแต่ชุดนะคะราคาปั๊มไม่แน่ใจว่าที่ไทยเท่าไหร่นะคะคิดว่าไม่น่าเกิน300 บาทนะคะต่อ1ชุดอันนี้แหละก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ปั๊มอยากจะแนะนำให้ทุกคนปริ้นแล้วก็มีค่ะแต่ถ้าคุณงบเหลือนะคะจะขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งค่ะนั่นก็คืออันนี้เครื่องอบเส้นค่ะทุกคนคืออันนี้ปั๊มซื้อตัวถูกสุดซื้อแบบซิมเพิลที่สุดคือเสียบปลั๊กแล้วก็เลือกอุณหภูมิแล้วก็เลือกระยะเวลาแล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยนะคะไม่มีฟีเจอร์อะไรใดๆที่แบบเยอะแยะอ่ะข้อดีของไอ้เครื่องอบเส้นคืออย่างนี้บางครั้งเนี่ยเวลาเราใช้ฟิลาเมนต์เป็นเวลานานนะคะตัวความชื้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปสะสมใช่ไหมอย่างอันเนี้ยถึงแม้ว่าเราเก็บในถุงกันชื้นก็จริงแต่มันก็ยังมีโอกาสที่อากาศมันเข้าไปอยู่ดีค่ะทุกคนอย่างเนี้ยถุงมันเริ่มที่จะแบบไม่ค่อยเก็บความชื้นละเพราะว่าปั๊มใช้เป็นเวลานานก่อนปริ้นเนี่ยปั๊มก็จะเอาเข้าเครื่องอบนะคะเครื่องอบเส้นนี้เนี่ยมันก็จะมีในคู่มือมันก็จะมีบอกว่าแต่ละชนิดของฟิลาเมนต์ PLA PETG หรือว่า TPU เนี่ยใช้ความร้อนเท่าไหร่ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วก็อบก่อนนะปั๊มก็อบไว้ประมาณตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยปั๊มก็จะมาปริ้นซึ่งมันก็จะช่วยทำให้งานเราเนียนแล้วก็สมูทมากใช้มาปีนึงก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะสำหรับการแนะนำอุปกรณ์แล้วก็แนะนำของที่ต้องปริ้นค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่อง 3D ปริ้นด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ